นี่เพิ่นรวบรวมเป็นวัตถุที่ใช้ในชีวิตประจำวันของคนลาวในสมัยก่อนนี่อันนี้เป็นไถเป็นแอกหรือว่าแอกน่องที่ใช้ในการไถนาสมัยตะกี้แต่ใดเพิ่นมานี่เพิ่นฮ้องเป็นเฟื่อบ่นี่แล้วอันนี้เป็นแอกนะครับชื่อบ่ผิดเนาะตอนยังน้อยเคยใส่อยู่เคยใส่อยู่ตัววางกลางนี่เป็นแอกน่องบ่นี่แอกยังประมาณนี้แหละคันชื่อบ่ผิดตอนยังน้อยเคยใส่อยู่ตอนสมัยเฮ็ดให้นานพ่อแม่นี่